บุคคล 1,133 คนถูกจับกลุ่มทั่วสหรัฐอเมริการะหว่างปฏิบัติการโปรเจกต์ Shadow Fire ภาพการจับกลุ่มในแคลิฟอร์เนีย เทนเนสซี ฟลอริดา และเท็กซัส ปฏิบัติการ 5 สัปดาห์ที่นำโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐอเมริกา หน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 2016 ปฏิบัติการมุ่งเป้าไปที่แก๊งอาชญากรข้ามชาติและกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางอาญาเช่นการค้ายาเสพติดการลักลอบค้ามนุษย์และค้าประเวณีการฆาตกรรมและการกันโชคปฏิบัติการนี้เป็นตัวอย่างล่าสุดของความพยายามอย่างต่อเนื่องของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อกว่าทศวรรษที่แล้วภายใต้ Operation Community Shield เพื่อมุ่งเป้าไปที่สมาชิกแก๊งผู้ก่อความรุนแรงและพรรคพวกเพื่อกระจัดความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับชุมชนของเราและหยุดกระแสเงินสดไปยังกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่ดำเนินการในต่างประเทศซาร่า ซาวดายาผู้อำนวยการ ICE กล่าวนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการเกราะป้องกันชุมชน Operation Community Shield ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2005 เจ้าหน้าที่พิเศษของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิซึ่งทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางระดับรัฐและท้องถิ่นได้ทำการจับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับแก๊งกว่า 40,000 รายและยึดอาวุธปืนได้มากกว่า 8,000 กระบอกโปรเจกต์ Shadow Fire เป็นปฏิบัติการอย่างฉับพลันที่ดำเนินการภายใต้ Operation Community Shield ที่นำโดย National Gang Unit ของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมเจ้าหน้าที่พิเศษทำงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายระดับรัฐท้องถิ่นและรัฐบาลกลางจำนวนมากรวมถึงแผนกการจับกลุ่มคนเข้าเมืองผิดกฎหมายและการเนรเทศของ ICE เพื่อจับกลุ่มบุคคลจากแก๊งต่างๆบุคคลส่วนใหญ่ที่ถูกจับกลุ่มระหว่างโครงการเงาอัคคีโปรเจกต์ Shadow Fire เป็นพลเมืองสหรัฐแต่ชาวต่างชาติ 239 คนจาก 13 ประเทศในอเมริกากลางเอเชียยุโรปและแคริบเบียนก็ถูกจับกลุ่มเช่นกันจากการจับกลุ่ม 1,133 ครั้งเป็นสมาชิกแก๊งและผู้ร่วมขบวนการ 915 คน 1,001 คนถูกตั้งข้อหากระทำความผิดทางอาญาและ 132 คนถูกจับกลุ่มทางปกครองเนื่องจากละเมิดกฎการเข้าเมืองผู้ถูกจับกลุ่มส่วนใหญ่สังกัดแก๊งเช่น MS-13 ซูเรโยส นอเตโยส บลัสและแก๊งในคุกอีกหลายแห่งการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นทั่วประเทศโดยการดำเนินงานส่วนใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในพื้นที่ลอสแอนเจลิส ซานฮวนแอตแลนตา ซานฟรานซิสโก ฮิวสตันและเอลปาโซเจ้าหน้าที่พิเศษยังยึดอาวุธปืนได้ 150 กระบอกยาเสพติดมากกว่า 20 กิโลกรัมและเงินกว่า 70,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็นความคิดริเริ่มระดับโลกที่เริ่มต้นโดย ICE ในปี 2005 ซึ่งหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิร่วมมือกับพันธมิตรหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางระดับรัฐและท้องถิ่นเพื่อต่อสู้กับการเติบโตและการแพร่กระจายของแก๊งอาชญากรข้ามชาติแก๊งในคุกและแก๊งมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศผ่านกองกำลังเฉพาะกิจของปฏิบัติการเกราะป้องกันชุมชนทั้งในและต่างประเทศหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิใช้ประโยชน์จากการมีอยู่ทั่วโลกของกฎหมายและเจ้าพนักงานบังคับคดีแพ่งที่กว้างขวางเพื่อบรรเทาภัยคุกคามโดยเครือข่ายทั่วโลกเหล่านี้ผ่านการติดตามและยึดเงินสดอาวุธความร่วมมือกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐท้องถิ่นรัฐบาลกลางและระหว่างประเทศมีความสำคัญต่อความสำเร็จของปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายต่อแก๊ง
พันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายให้ข้อมูลข่าวกรองที่นำไปปฏิบัติได้ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดเป้าหมายของแก๊งและการเป็นสมาชิกเพื่อดำเนินคดี ตัวแทนพิเศษของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิใช้ข่าวกรองที่รวบรวมจากปฏิบัติการที่พุ่งพล่านเพื่อติดตามการสืบสวนขององค์กรอาชญากรรมที่ซับซ้อนจนถึงการฟ้องร้องของรัฐบาลกลางหน่วยงาน National Gang Unit สอดส่องดูแลกลุ่มแก๊งข้ามชาติที่เพิ่มขึ้นและช่วยให้เจ้าหน้าที่พิเศษนำการต่อสู้มาสู่องค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ผ่านการพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายที่สอดคล้องกันและกลยุทธ์การแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองปฏิบัติการล่าสุดที่นำโดยหน่วยงาน National Gang Unit ได้แก่ Southern Tempest ในปี 2011 มุ่งเป้าไปที่เครือข่ายแก๊งขายยาเสพติด Project Nefarious ในปี 2012 กำหนดเป้าหมายแก๊งที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ามนุษย์และโปรเจกต์ Southbound ในปี 2014 มีเป้าหมายที่ซูเรโยสแก๊งข้ามชาติที่เติบโตอย่างรวดเร็วในสหรัฐอเมริกาและโปรเจกต์ Wildfire ในปี 2015 ซึ่งเป็นภารกิจกระชากลากคอแก๊งครั้งใหญ่ที่สุดที่ดำเนินการโดยหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ICE ได้จัดการประชุมต่อต้านกลุ่มอันธพาลร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในกรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อจัดการฝึกอบรมและเสริมสร้างศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศในการต่อต้านและป้องกันกิจกรรมของแก๊ง U.S. Immigration and Customs Enforcement ถ่ายภาพโดยรอนโรเจอร์สคีธการ์ดเนอร์ชาลรีดเรียบเรียงและแปลโดยวนารีฮันเตอร์